ที่เราทั้งหลายค่อนข้างที่จะคุ้นเคยแต่เมื่อผมได้นั่งลงโดยไม่ได้เป็นความตั้งใจแต่เชื่อว่าโดยการทรงงานของพระยามุสุที่อยู่ในชีวิตทำให้คิดถึงพระเจ้าของพระเจ้าข้อหนึ่งในหลายวันที่ผ่านมาแล้วเมื่อเป็นอย่างนั้นก็พยายามที่จะปฏิเสธเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นพระเจ้าที่เราทั้งหลายนั้นเคยดีมากเป็นพระเจ้าที่เราทั้งหลายนั้นเข้าใจได้โดยไม่ยากแต่อย่างไรก็แล้วแต่พระยานของบริสุทธิ์ของพระเจ้านั้นยังคงทรงงานอยู่ในชีวิตของผมที่เป็นศิษยาภิบาลและเป็นผู้เทศนาประจำคริสตจักรทำให้เมื่อได้ฟังเสียงของพระยาก็ต้องจำนนต่อเสียงนั้นและพยายามที่จะดูอีกครั้งหนึ่งในพระคำของพระเจ้าในข้อที่เราได้พูดคุยพระเจ้าของพระเจ้าในเช้านี้หัวข้อที่จะเทศนาคืออย่ากลัวเลยอย่ากลัวเลยและปรากฏอยู่ในอิสยาห์บทที่41ข้อที่10ปรากฏอยู่ในอิสยาห์บทที่41ข้อที่10อย่ากลัวเลยนั่นคือหัวข้อในเช้านี้แต่ก่อนที่เราจะไปในรายละเอียดอย่างไรเสียเราต้องขอบพระคุณพระเจ้าที่เช้านี้เราทั้งหลายมาร่วมนมัสการพระเจ้าได้อย่างสถานนมัสการแม้ว่าเป็นเพียงแค่บางส่วนแต่เราก็ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับอีกส่วนหนึ่งที่มากกว่าส่วนที่อยู่ตรงนี้กำลังจดจ่อกำลังตั้งใจที่จะนมัสการพระเจ้าและฟังพระคำพระเจ้าร่วมกันกับเราแม้ว่าผ่านระบบออนไลน์ของผู้สนใจแม้ว่าเรายังอยู่ในความจำกัดแม้ว่าโดยเฉพาะบ้านเมืองที่เราอยู่อาศัยนี้ดูเหมือนว่ารุนแรงมากกว่าในหลายๆที่แรงมากขึ้นเรื่อยๆแต่พี่น้องเราทั้งหลายยังคงเดินทางต่อไปที่จะนมัสการพระเจ้าเรายังคงเดินอยู่บนเส้นทางแห่งการนมัสการพระเจ้าเรายังคงเดินอยู่บนเส้นทางแห่งความจริงแห่งความเชื่อในพระเจ้าและไม่มีอะไรทำให้เราหยุดยั้งการนมัสการพระเจ้าได้แต่เรามีวิธีในการปรับบริบทปรับเปลี่ยนสิ่งที่เรากำลังทำร่วมกันเพื่อหาความเหมาะสมความลงตัวและขณะเดียวกันบนพื้นฐานของความจำกัดและความปลอดภัยด้วยเช่นกันแล้วเราขอบพระคุณพระเจ้าครับพี่น้องด้วยเหตุนี้เองในเช้านี้ผมหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าถ้อยคำที่จะกล่าวกับท่านทั้งหลายในหัวข้อที่บอกว่าอย่ากลัวเลยนั้นจะเป็นให้เราทั้งหลายนั้นได้รับความชูใจและความเชื่อมั่นคงมากขึ้นในองค์พระเยซูคริสต์ผมเชื่อว่าท่ามกลางการดำเนินชีวิตของเราทั้งหลายที่ติดตามพระเจ้าเราจะได้ยินประโยคแบบนี้อยู่บ่อยๆและอาจจะบ่อยครั้งในชีวิตของเราคำพูดที่บอกว่าอย่ากลัวเลยนะในชีวิตของเราจะได้ยินคำแบบนี้อย่างแน่นอนไม่ว่าใครก็ตามเป็นประโยคหรือคำพูดที่เราได้ยินบ่อยที่สุดก็ได้สำหรับบางคนและสำหรับบางคนอยากได้ยินมากที่สุดเพราะว่าในการดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้านั้นพี่น้องเราต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยมีเรื่องราวต่างๆผ่านเข้ามามากมายที่ส่งผลก่อให้เกิดความท้อแท้ใจอ่อนแรงหมดหวังสิ้นหวังแต่โดยกำลังเรี่ยวแรงฤทธิ์ที่มาจากพระเจ้าทำให้เรายังคงสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ติดตามพระเจ้าต่อไปได้ไม่ว่าสถานการณ์ในชีวิตเราเป็นอย่างไรก็ตามก็เพราะว่าประโยคที่บอกว่าอย่ากลัวเลยเมื่อเราดูจากพระคัมภีร์เราพบว่าหนึ่งในพระสัญญาที่ยิ่งใหญ่ที่พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้และพี่น้องเป็นพระสัญญาที่เป็นพันธสัญญาของพระเจ้ากับประชากรของพระเจ้าและไม่ใช่เพียงแค่กับอิสราเอลชนชาติของพระเจ้าเท่านั้นแต่หมายรวมถึงเป็นของทุกคนที่ได้มีความเชื่อในองค์พระเจ้าเป็นของทุกคนและนี่คือพระสัญญานั้นที่บอกกับเราว่าอย่ากลัวเลยเมื่อเราดูจากพระคัมภีร์เราพบว่าในตลอดพระคัมภีร์ทั้งเล่มอย่าง
อย่างน้อยเราสังเกตเห็นถึง7 ครั้งด้วยกันที่พระคำของพระเจ้าให้เราได้เห็นพระสัญญาที่พระเจ้ามีกับประชากรของพระเจ้าโดยตรงเป็นพระสัญญาที่มีกับประชากรของพระเจ้าบนพื้นฐานที่บอกว่าอย่ากลัวเลยเพราะพระองค์จะอยู่กับเราอย่างน้อยเราพบจากพระคัมภีร์ตลอดทั้งเรื่อง7 ครั้งด้วยกันที่พูดแบบนี้เราจะดูว่าอยู่ตรงไหนบ้างปฐมกาลบทที่26ข้อที่24เราอ่านด้วยกันนะพี่น้องพระเจ้าทรงปรากฏแก่ท่านในคืนเดียวกันนั้นตรัสว่าเราเป็นพระเจ้าของอับราฮัมบิดาของเจ้าอย่ากลัวเลยเพราะเราจะอยู่กับเจ้าและจะอวยพรเจ้าและทวีเชื้อสายของเจ้าให้มากขึ้นเพราะเห็นแก่อับราฮัมผู้รับใช้ของเราเห็นไหมครับนี่คือพระสัญญาของพระเจ้าที่มีกับประชากรของพระเจ้าเวลานี้พระองค์กำลังพูดแบบนี้กับคนหนึ่งในเวลานั้นแน่นอนเรารู้ว่าประโยคนี้กำลังเปรียบแต่ผมต้องการให้เราดูแค่ว่าอยู่ตรงไหนบ้างไม่ใช่ลงในรายละเอียดเพราะว่านี่ไม่ใช่จุดประสงค์ที่เราจะลงไปดูต่อไปในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่31ข้อที่6เฉลยธรรมบัญญัติบทที่31ข้อที่6บอกว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดอย่ากลัวหรืออย่าคัดค้านเขาเลยเพราะว่าผู้ที่ไปกับท่านคือพระยาเวห์พระเจ้าของท่านพระองค์จะไม่ทรงปล่อยท่านให้ล้มเหลวหรือทอดทิ้งท่านเสียเห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่เป็นพระสัญญาของพระเจ้าที่มีกับประชากรของพระเจ้าพูดถึงอย่ากลัวเพราะว่าพระองค์จะอยู่กับพวกเขาแน่นอนประโยคที่บอกว่าอย่ากลัวเราจะเจอมากเป็นร้อยๆในพระคัมภีร์แต่ประโยคที่พูดควบคู่ว่านี่คือพระสัญญาว่าพระองค์จะไปกับคนนั้นจะไปกับเราอย่างน้อยเรากำลังอยู่ตรงนี้7 ครั้งด้วยกันที่เราสังเกตเห็นในข้อที่8บอกว่าอะไรผู้ที่ไปข้างหน้าคือพระเจ้าพระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วยพระองค์จะไม่ทรงปล่อยท่านให้ล้มเหลวหรือทอดทิ้งท่านเสียอย่ากลัวและอย่าขยันเลยเห็นไหมครับเป็นข้อความในลักษณะเดียวกันอย่ากลัวอย่าขยันพระองค์จะไปด้วยคือไปด้วยกันกับเราอยู่ด้วยกันกับเราเป็นพระสัญญาที่ยิ่งใหญ่1 พงศาวดารบทที่28ข้อ20บอกว่าอะไรแล้วดาวิดตรัสกับซาโลมอนโอรสของพระองค์ว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญและทำให้สำเร็จเถิดอย่ากลัวอย่าขยันเพราะพระยาเวห์พระเจ้าคือพระเจ้าของข้าทรงสถิตกับเจ้าพระองค์จะไม่ทรงปล่อยให้เจ้าล้มเหลวหรือทอดทิ้งเจ้าจนกว่างานทั้งสิ้นสำหรับงานปฏิบัติแห่งพระนิเวศของเจ้าจะสำเร็จเห็นไหมครับแม้ดาวิดคุยกับโซโลมอนแต่ดาวิดอ้างถึงพระสัญญาพระเจ้าของดาวิดจะเป็นพระเจ้าองค์เดียวกันกับโซโลมอนและจะอยู่กับโซโลมอนจนสำเร็จอิสยาห์บทที่43ข้อที่5อย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้าเราจะนำเผ่าพันธุ์ของเจ้ามาจากตะวันออกและเราจะรวบรวมเจ้ามาจากตะวันตกนี่พูดถึงการกลับสู่มาตุภูมิของอิสราเอลในเวลานี้เยเรมี46:28บอกว่าพระเจ้าตรัสว่ายาโคบผู้รับใช้ของเราเอ๋ยอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้าเราจะกระทำให้บรรดาประชาชาติทั้งสิ้นมาถึงซึ่งอวสานคือประชาชาติที่เราได้ขับเจ้าให้ไปอยู่นั้นแต่ส่วนเจ้าเราจะไม่กระทำให้ถึงอวสานทีเดียวเราจะตีสอนเจ้าตามขนาดเราจะไม่ปล่อยให้เจ้าไม่ถูกทำโทษเป็นอันขาดหมายความว่าอะไรครับแม้ว่าอิสราเอลจะถูกลงโทษจะได้เรียนบทเรียนจากพระเจ้าแต่พระเจ้าบอกว่าพระองค์ก็ยังอยู่กับพวกเขาอย่ากลัวอย่าขยับพระองค์จะไปด้วยกันแม้ว่าในช่วงเวลาที่ยากลำบากและอีกข้อหนึ่งที่เป็นพระคัมภีร์หลักของเราก็คืออิสยาห์บทที่เป็นพระคัมภีร์หลักของเรานะพี่น้องจำได้ใช่ไหมครับนี่คือพระคัมภีร์หลักของเราอิสยาห์41ข้อ10เอาอ่านอิสยาห์41ข้อ10ดูครับว่าอะไรอ่านด้วยกันเพราะเราอยู่กับเจ้าอย่าขยับเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้าเราจะหนุนกำลังเจ้าเราจะช่วยเจ้าเราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเรานี่คือพระสัญญาที่ยิ่งใหญ่นี่คือถ้อยคำที่พระเจ้าได้กล่าวไว้ท่ามกลางบรรดาคนของพระองค์และแม้ว่านี่กำลังพูดกับอิสราเอลแต่พี่น้องแม้ว่าพระสัญญานี้จะเป็นพันธสัญญาที่พระเจ้าได้ทรงกระทำและเป็นจริงในพระคัมภีร์ตอนนั้นเป็นจริงในตอนนั้นที่เกี่ยวข้องกับชนชาติอิสราเอล
และเป็นพระสัญญาเป็นความจริงเช่นเดียวกันที่เกิดขึ้นท่ามกลางบรรดาผู้คนที่ติดตามพระองค์ในยุคของพระคัมภีร์ใหม่และเช่นเดียวกันพี่น้องครับยังคงเป็นแบบเดียวกันยังคงเป็นพระสัญญาแบบเดียวกันที่จะเกิดขึ้นและสำเร็จท่ามกลางบรรดาเราทั้งหลายที่ติดตามพระเจ้าอยู่ในยุคเวลานี้อย่ากลัวเลยเราจะเรียนด้วยกันจากพระคัมภีร์ตรงนี้อย่างน้อย3ประการประการที่1อย่ากลัวเลยเพราะอะไรเพราะพระเจ้าทรงอยู่กับเราจากพระคัมภีร์เราเห็นชัดเจนในอิสยาห์บทที่41ข้อที่10ประโยคแรกเลยอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้าเห็นไหมครับพี่น้องพระคัมภีร์พูดอย่างชัดเจนเราปฏิเสธไม่ได้เลยพระคำของพระเจ้าบอกว่าอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้านั่นประการแรกอย่ากลัวเลยเพราะพระเจ้าทรงอยู่กับเราพระเจ้าทรงอยู่กับเราเราแต่ละคนวันนี้ดำเนินชีวิตท่ามกลางโลกใบนี้ที่ยากลำบากและสับสนและมืดมนเต็มไปด้วยสารพัดและสารพันปัญหาพี่น้องเราแต่ละคนเผชิญกับความกลัวมากมายเหตุเพราะเราไม่มั่นใจในชีวิตของเราไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเราจะผ่านมันไปได้อย่างไรแล้วมันก็เกิดเป็นความกลัวเกาะกลุ่มหัวใจของเราสารพัดความกลัวได้เข้ามาเกาะกลุ่มใจของเราบางครั้งความกลัวที่ว่านั้นมันใหญ่ขึ้นแล้วเมื่อเรามองไปที่มันเราให้น้ำหนักกับมันเราให้ความสำคัญกับมันทำให้พระเจ้าของเรานั้นเล็กลงเรื่อยๆแต่ความกลัวนั้นกลับใหญ่ขึ้นแทนที่เรากลัวสารพัดเรื่องเรากลัวเรื่องงานกลัวจะไม่มีงานทำกลัวจะไม่มั่นคงในชีวิตเรื่องครอบครัวก็น่ากลัวมีปัญหาสารพัดเรื่องลูกก็ยิ่งไปกันใหญ่ความมั่นคงในชีวิตก็ไม่มีสามีก็เป็นปัญหาภรรยาก็เป็นปัญหากลัวยิ่งไปกว่านั้นโรคภัยไข้เจ็บก็รุมเร้าชีวิตสารพัดกลัวเข้ามาในชีวิตของเราและหนักไปกว่ากลัวโควิด-19กลัวจนชนิดที่เรียกว่ากลัวจริงๆแต่วันนี้บนความกลัวที่เรามีบนความกลัวที่เกาะกลุ่มหัวใจของเราไม่ว่ากลัวอะไรอยู่พระสัญญาของพระเจ้าที่ได้กล่าวไว้ในอดีตกับชนชาติอิสราเอลและได้กล่าวไว้กับบรรดาผู้เชื่อในสมัยของพระคัมภีร์ใหม่เป็นจริงสำเร็จอย่างไรก็ยังคงเป็นจริงและสำเร็จแบบเดียวกันในชีวิตของเราที่ติดตามพระเจ้าอยู่ทุกเวลานี้พระองค์บอกกับเราว่าอย่ากลัวเลยเพราะพระองค์ทรงอยู่กับเราหมายความว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเราวันนี้ถ้อยคำนี้ไม่ได้มาถ้าถ้อยคำนี้ไม่ได้มาจากพระเจ้าพี่น้องวันนี้ถ้าถ้อยคำนี้เราได้ยินแต่ไม่ได้มาจากพระเจ้าอาจจะมีใครสักคนหนึ่งมาหาเรารู้ถึงชีวิตบางอย่างในชีวิตของเราแล้วมาถึงบอกกับเราอย่ากลัวเลยแน่นอนเราขอบคุณคนนั้นที่พูดแบบนี้กับเรานั่นบอกว่าเขารักห่วงใยและเขาพร้อมที่จะร่วมเผชิญบางอย่างกับสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่เราดีใจครับที่มีคนมากมายจะมาบอกแบบนี้กับเราเพราะว่าเขากำลังยืนยันว่าเขายืนเคียงข้างและพร้อมที่จะไปและพร้อมที่จะอยู่และเผชิญบางอย่างร่วมกันกับเราแต่พี่น้องที่เราทั้งหลายเพราะคำที่เราอ่านไม่ใช่เสียงของใครบางคนไม่ใช่ใครบางคนมาบอกกับเราแต่นั่นเป็นพระสุรเสียงของพระเจ้านั่นคือถ้อยคำของพระเจ้านั่นคือเสียงของพระองค์ที่บอกกับคนของเราว่าอย่ากลัวเลยพระองค์ตัดโดยพระองค์เองเมื่อเป็นอย่างนั้นมันจะมีความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงเพราะว่านี่คือถ้อยคำของพระเจ้านี่คือพระสุรเสียงของพระเจ้าไม่ได้มาจากมนุษย์ไม่ได้มาจากใครบางคนแต่มาจากพระองค์โดยตรงความแตกต่างจึงมีอย่างสิ้นเชิงเพราะว่าอะไรพระองค์กำลังพูดและบอกกับคนของพระองค์โดยเฉพาะเราดูสิ1 โครินธ์บทที่3ข้อ16บอกว่าอะไรท่านทั้งหลายไม่รู้หรือว่าท่านเป็นวิหารของพระเจ้าและพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในท่านพระคำของพระเจ้ามากมายที่ยืนยันว่าเราทั้งหลายนั้น
ได้รับการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้าและตรงนี้พระคัมภีร์กำลังเปรียบเปรยเรารู้ว่าพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในเราเหตุเพราะว่าเราทั้งหลายนั้นได้เป็นของพระองค์พี่น้องสดุดีบทที่46ข้อที่7บอกว่าอะไรอ่านดูครับพระเจ้าจอมโยธาสถิตกับเราทั้งหลายพระเจ้าจอมโยธาทรงเป็นที่ลี้ภัยของเราสถิตกับเราทั้งหลายสถิตกับคนของพระองค์ไม่ใช่สถิตอยู่ทั่วอย่าเข้าใจผิดไม่ใช่สถิตอยู่กับทุกคนอย่าเข้าใจผิดสถิตอยู่กับคนของพระองค์ถ้าเราเป็นคนของพระองค์พระเจ้าสถิตอยู่ด้วยและเมื่อพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยพระองค์บอกว่าอย่ากลัวเลยถ้าถ้อยคำนี้มาจากใครสักคนหนึ่งขอบคุณพระเจ้าที่พูดอย่างนี้กับผมรู้สึกดีให้กำลังใจแต่ถ้าประโยคนี้มาจากพระเจ้ารู้สึกชื่นชมยินดีฮาเลลูยาเพราะรู้ว่านี่คือพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สุดกำลังบอกกับผมอยู่1 เปโตรบทที่3ข้อ12บอกว่าอะไรอ่านดูสิครับอ่านดูครับเมื่อเราเป็นคนของพระเจ้าพระเจ้าสัญญาสถิตอยู่ด้วยกับเราและพระคัมภีร์ยืนยันกับเราใน1 เปโตรบทที่3ข้อ12บอกว่าพระเนตรขององค์พระเจ้าเฝ้าดูคนชอบธรรมคือคนของพระองค์พระกรรมของพระองค์หูของพระองค์ฟังคำอ้อนวอนของเราอ้อนวอนต่อพระองค์พระองค์จะฟังเพราะพระของพระองค์ไม่เป็นมิตรกับคนอะไรที่ทำชั่วตรงกันข้ามพระองค์เป็นมิตรกับคนของพระองค์ที่ชอบทำและนี่คือความจริงที่เราทั้งหลายเห็นจากพระคำของพระเจ้าสดุดี55ข้อ22บอกว่าอะไรอ่านดูครับและพระองค์จะทรงทำจุดท่านเพราะพระองค์จะไม่ทรงยอมให้คนชอบทำคนแค่เลยพี่น้องทั้งหลายคนชอบทำก็หมายถึงคนของพระองค์หมายถึงคนที่ได้รับการชำระแล้วหมายถึงคนที่ได้มีชีวิตที่พระเยซูเจ้าได้ทรงชำระและเป็นคนใหม่เรียบร้อยแล้วแล้วพระคัมภีร์บอกว่าเราที่เป็นคนของพระองค์ให้เราเข้ามาหาพระองค์บอกกับพระองค์พระองค์จะฟังพระเนตรของพระองค์จะอยู่กับเราและอะไรก็ตามที่เป็นภาระเป็นความรับผิดชอบในชีวิตเราให้เรามอบให้กับพระองค์พระองค์จะขับอยู่และดูแลเหนือชีวิตของเราทั้งหลายเกิดอะไรขึ้นในชีวิตคริสเตียนที่คนจำนวนมากกลับไม่เชื่อในถ้อยคำที่พระเจ้ากำลังกล่าวเรากลับเชื่อในหลายอย่างที่อยู่รอบข้างเรากลับเชื่อในถ้อยคำของบางคนที่เราให้น้ำหนักกับเขาแต่เรากลับไม่เชื่อในถ้อยคำที่เป็นถ้อยคำขององค์พระเจ้าที่มาถึงเราเลยเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเราเมื่อเรามีปัญหาแทนที่เราจะเข้าหาพระเจ้าเราเข้าหาใครหลายคนก่อนเมื่อมีปัญหาแทนที่เราจะนั่งลงคุกเข่าลงอ้อนวอนและวิงวอนต่อพระเจ้าขอพระสัญญาของพระเจ้าเป็นจริงในชีวิตของฉันเรากลับไม่ทำอย่างนั้นเราวิ่งหาใครก็ไม่รู้แล้วบอกถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราให้คนเหล่านั้นฟังแล้วเพียงแค่ว่าจะเห็นว่าคนเหล่านั้นเห็นใจและช่วยเราและแน่นอนมันทำให้ความเชื่อของเรานั้นต่ำลงเรื่อยๆเพราะว่าเราไม่ได้มีความเชื่อที่มาจากพระวจนะของพระเจ้าไม่ได้มีความเชื่อมาจากชีวิตที่ติดตามพระเจ้าอย่างแท้จริงมันทำให้ชีวิตของเรานั้นไปไม่ถึงไหนแต่ตรงกันข้ามเมื่อเราเป็นคนของพระเจ้าอย่างแท้จริงเมื่อเราเองรู้จักกับพระเยซูเจ้าอย่างแท้จริงเมื่อเราเองรู้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าในชีวิตของเราอย่างแท้จริงพี่น้องทั้งหลายเมื่อพระองค์ว่าอย่ากลัวเราไม่กลัวเอาสิอะไรจะเกิดขึ้นมาสิไม่กลัวเป็นไงก็เป็นกันเพราะว่านี่คือพระเจ้ากำลังบอกอะไรกำลังทำให้เราหวั่นไหวอยู่ในชีวิตเวลานั้นอะไรกำลังมีชัยชนะเหนือชีวิตของเราอยู่ความกลัวจะให้ไปเมื่อเราให้การครอบครองของพระเจ้าปรากฏชัดขึ้นในชีวิตของเราให้เราเชื่อประการที่สองอย่ากลัวเลยประการที่สองกลับมาที่พระคัมภีร์ข้อเดิมอิสยาห์41ข้อ10อย่ากลัวเลยเพราะพระเจ้าจะทรงเป็นพระเจ้าของเราไม่ใช่เพียงแค่พระองค์อยู่กับเราแต่พระองค์ยืนยันว่าพระองค์จะทรงเป็นพระเจ้าของเรามันมีความหมายนี่ยิ่งใหญ่เพราะพระเจ้าจะทรงเป็นพระเจ้าของเราหมายความอะไรครับมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้า
มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์หลายคนรู้ว่าพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยแต่หลายคนไม่มั่นใจในการอยู่ด้วยของพระเจ้าเพราะว่าความสัมพันธ์กับพระเจ้านั้นมันไม่ค่อยดีและพระเจ้าสัญญาว่าอย่ากลัวเลยเพราะพระเจ้าจะทรงเป็นพระเจ้าของเราเมื่อพระองค์ยืนยันแบบนี้มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่คนนั้นมีกับพระองค์และทำให้ก่อให้เกิดความมั่นใจว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของคนนั้นในการดำเนินชีวิตของเราพี่น้องที่รักทั้งหลายเราต้องมั่นใจว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของเราความมั่นใจแบบนี้จะเกิดขึ้นได้มาจากความสัมพันธ์ของคนคนนั้นกับพระเจ้าคำถามคือเราทั้งหลายที่นั่งอยู่ในที่นี่ในเช้านี้และรวมถึงเราทั้งหลายที่ฟังอยู่ทางบ้านเรามั่นใจไหมว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของเราอะไรทำให้เรามั่นใจเรามั่นใจไหมว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของเราผมเคยแบ่งปันกับพี่น้องในพันธกิจบอกว่าผู้รับใช้ที่แท้จริงรู้อย่างเดียวผู้รับใช้แท้ไม่ได้กลัวความยากลำบากไม่ได้กลัวว่าจะอดตายเพราะพระเจ้าสัญญาว่าจะเลี้ยงดูไม่ได้กลัวการข่มเหงผู้รับใช้แท้ไม่ได้กลัวสิ่งเหล่านั้นแต่ผู้รับใช้แท้กลัวอย่างหนึ่งผมแบ่งปันกับพี่น้องในพันธกิจสิ่งที่เราทั้งหลายกลัวมากที่สุดคือการที่เรารับรู้ถึงการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้าในชีวิตของเราไม่ได้นั่นคือสิ่งที่เรากลัวที่สุดไม่ได้กลัวความยากลำบากไม่ได้กลัวปัญหาไม่ได้กลัวว่าชีวิตจะไม่ขอโทษไม่ร่ำรวยอยู่แล้วแต่ไม่ได้กลัวว่าชีวิตจะไม่มีกินเพราะพระเจ้าสัญญาจะเลี้ยงดูแต่สิ่งที่เรากลัวมากที่สุดคือการที่เรารับรู้ถึงการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้าในชีวิตของเราไม่ได้นั่นคือสิ่งที่เรากลัวมากที่สุดเพราะว่าเมื่อเป็นอย่างนั้นเราไม่สามารถที่จะมีถ้อยคำแห่งคำเทศนาและคำสอนได้เราไม่สามารถที่จะถ่ายทอดพระคำของพระเจ้าออกไปเพราะว่าพระเจ้าไม่เปิดเผยไม่สนทนาและไม่พูดคุยกับและผู้รับใช้ที่แท้จริงกลัวแบบนี้ท่านพี่น้องที่รัก1 ยอห์นบทที่ 3 ข้อ 24บอกว่าอะไรอ่านดู1 ยอห์นบทที่ 3 ข้อ 24อ่านดูครับและทุกคนที่ประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์ก็อยู่ในพระองค์และพระองค์ทรงสถิตอยู่ในคนนั้นหมายความอะไรเมื่อเราประพฤติตามพระบัญญัติมันเป็นเรื่องของการเรียนรู้การเดินกับพระองค์มันเป็นเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์กับพระองค์ผ่านทางการเชื่อฟังพระองค์ผ่านทางชีวิตที่เราจะไปกับพระองค์ฉะนั้นเราจึงรู้ว่าพระองค์สถิตอยู่ในเราคือโดยพระญาณแน่นอนพระญาณนั้นก็ทำงานมากขึ้นเพื่อยืนยันถึงการอยู่ด้วยของพระเจ้าในเวลาที่เรากำลังเชื่อฟังพระเจ้าในเวลาที่เรากำลังเอาชนะต่อสู้และด้วยอะไรบางอย่างในชีวิตของเราเองเมื่อพระเจ้ากำลังบอกว่าให้เราดำเนินอย่างนี้แต่เรารู้สึกว่าเราอยากจะปฏิเสธไม่อยากทำพระญาณของพระเจ้าก็ทำงานมากขึ้นในชีวิตเราและนั่นกำลังบอกว่าเราเป็นของพระองค์พี่น้องที่รักพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของเราและนี่คือความจริงที่ทำให้เราไม่กลัววันนี้ขอพระเจ้าเมตตาเราทั้งหลายควรจะยอมและจำนนกับพระเจ้ายอมให้ครอบครองทั้งหมดในชีวิตของเรามันเป็นเรื่องของ2 ฝ่ายไม่ใช่ฝ่ายเดียวคือฝ่ายพระเจ้าและฝ่ายของเราในฝ่ายพระเจ้านั้นพร้อมตั้งแต่วันแรกที่เราต้อนรับพระองค์เข้ามาในชีวิตฝ่ายพระองค์นั้นพร้อมตั้งแต่วันแรกแต่ในฝ่ายเราต่างหากที่ไม่พร้อมจะเข้าหาพระองค์ไม่พร้อมที่จะเรียนรู้ไม่พร้อมที่จะอยู่กับพระองค์เมื่อเราพูดถึงชีวิตในจิตวิญญาณเราไม่เอาศึกษาไหมครับไม่เอายากไม่เรียนคำสอนน่าเบื่อพูดอะไรก็ไม่รู้ตลกก็ไม่ดีฟังเทศหลับอย่างเดียวอ่านพระคัม
ภีร์ยุ่งยากไม่เข้าใจยากแต่เวลาพระพรจะเอาเต็มขนาดไม่เอาเปรียบพระเจ้าไปหน่อยหรือคำถามคือชีวิตของเราทำอะไรบ้างที่ควรจะรับพระพรจากพระเจ้าได้ไม่มีแต่โดยพระคุณของพระเจ้าทำให้เราได้รับพระพรโดยพระเมตตาของพระเจ้าทำให้เราได้รับพระพรนมัสการไม่เอาอธิษฐานก็ไม่เอาอะไรทั้งนั้นแต่ถ้าเรื่องสนุกสนานถึงไหนถึงกันเต็มที่ดึกดื่นเที่ยงคืนขนาดไหนก็เอาหมดเต็มที่เมื่อเราถามคนแบบนี้เราจะได้คำตอบคือพักผ่อนผ่อนคลายเราจะได้คำตอบประมาณนี้พักผ่อนและผ่อนคลายแต่เรื่องของพระเจ้าเรื่องไฟวิญญาณเราไม่เอาแล้วจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าได้อย่างไรนั่นคือสิ่งที่เราควรจะคิดทำให้เมื่อชีวิตของเราเจอปัญหาเจอวิกฤตความกลัวยังครอบงำชีวิตของคนแบบนั้นอยู่ต่อไปไม่เคยหายไปไหนแต่ต้องกันข้ามนะพี่น้องชีวิตที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้าสนิทสนมกับพระเจ้าจะเป็นชีวิตที่มั่นใจในพระเจ้าและรู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของคนนั้นและคนนั้นไม่กลัวดาวิดเป็นยังไงเจอกับโกลิอัททุกคนดีหมดดาวิดบอกว่าโอ้โหมาเลยผมสู้กับคุณไม่ใช่ผมแต่เป็นพระเจ้าสู้กับคุณดาวิดบอกอย่างนั้นไม่ใช่หรอไม่ใช่นักรบคนเลี้ยงแกะปืนผาหน้าไม้ก็ไม่มีแต่สลิงเก็บหินแล้วก็เปรี้ยงเดียวจอดตัวเนี้ยโยชูวาเป็นยังไงเมื่อต้องนำอิสราเอลข้ามแม่น้ำจอร์แดนเพื่อเข้ายึดธงเยริโคซึ่งเป็นด่านแรกแห่งแผ่นดินพันธสัญญาโยชูวาไปกับพระเจ้าพึ่งพาพระเจ้าเดินกับพระเจ้าเรียนรู้กับพระเจ้าจนชีวิตของเขานั้นเป็นชีวิตที่เป็นบทเรียนที่ใหญ่กับคุณมากมายรวมถึงเราทั้งหลายไม่ว่าจะไปในทิศทางใดพระเจ้าจะอวยพรและอยู่กับเจ้าถ้าคำโพงพระเจ้าแบบนั้นเอาเราไปยังไงไม่กลัวเมื่อออกเดินทางประกาศพระกิตติคุณเขาพบกับมรสุมมากมายในชีวิตปัญหามากมายแต่พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของเปาโลอะไรทำให้คนเหล่านี้มั่นใจพี่น้องนั่นคือความสัมพันธ์ระหว่างเขากับพระเจ้าแล้วมันเป็นอย่างนั้นพี่น้องมันควรจะเกิดขึ้นและเป็นจริงและสำเร็จในชีวิตของเราเช่นเดียวกันย่อยความกลัวใดมันหลอกเราครับทุกวันนี้เราถูกหลอกโดยความกลัวบางอย่างเสียงนั้นมันหลอกเราเสียงของปัญหากำลังหลอกเราเพราะว่าร้อยมันดังกว่าเสียงของพระเจ้าที่ทรงเป็นพระเจ้าในชีวิตของเรามันดังกว่าเสียงของพระเจ้าที่พระองค์บอกว่าพระองค์เป็นพระเจ้าในชีวิตเราย้ายความกลัวในความภูมิใจของเราพี่น้องจนทำให้เราไม่สามารถมั่นใจในการทรงพระชนอยู่ของพระเจ้าจนทำให้เราไม่มั่นใจว่าพระเจ้าทรงอยู่ในชีวิตของเราพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของเราพี่น้องที่ไรวันนี้เราควรจะท่องพระคัมภีร์ข้อนี้ให้มากๆ2 เปโตรบทที่ 1ข้อที่ 2บอกว่าอะไรอ่านดูครับขอพระคุณและสันติสุขจงเพิ่มพูนแก่ท่านทั้งหลายโดยทราบซึ้งในพระเจ้าหมายความว่าอะไรเมื่อเราดำเนินชีวิตกับพระเจ้าเราเรียนกับพระองค์มีประสบการณ์กับพระองค์ทำให้เราเองนั้นพูดง่ายมีความประทับใจมีความซาบซึ้งใจในพระเจ้าและเมื่อวินาทีที่เกิดแบบนั้นในชีวิตเราพี่น้องนั่นแหละเป็นวินาทีเดียวกันกับที่สันติสุขความชื่นชมยินดีพระคุณพระเจ้าได้เพิ่มขึ้นในชีวิตของเราเช่นเดียวกันยิ่งเดินตามพระเจ้านานยิ่งสนิทยิ่งลึกซึ้งยิ่งใกล้ชิดยิ่งมั่นใจยิ่งเข้าใจ2 ทิโมธีบทที่ 1ข้อ 12บอกว่าอะไรถึงกันนั้นข้าพเจ้าก็ไม่ละอายเพราะว่าข้าพเจ้ารู้จักพระองค์ที่ข้าพเจ้าได้เชื่อและข้าพเจ้าเชื่อมันว่าพระองค์ทรงสามารถรักษาสิ่งที่ข้าพเจ้าได้มอบไว้กับพระองค์จนถึงวันพิพากษาได้นี่เป็นความมั่นใจของเปาโลมั่นใจในพระเจ้าการรู้จักพระเจ้าในชีวิตของเปาโลพี่น้องทำให้เปาโลมั่นใจพี่น้องไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นเปาโลมีปัญหาเวลานี้ติดคุกอยู่เขียนจดหมายหนุนใจทิโมธีอยู่ที่เอเฟซัสเจอความยากลำบากหนุนใจรับใช้พระเจ้าต่อไปและเปาโลถ่ายทอดความจริงผ่านชีวิตของเขาข้าพเจ้ารู้จักพระเจ้าที่ข้าพเจ้าเชื่อเห็นไหมครับเรารู้จักพระเจ้าที่เราเชื่อหรือเรารู้ผ่านคำบอกเล่าของคนอื่นแต่ในตัวของเราเองรู้ไหมว่าพระเจ้าที่เราเชื่อเป็นยังไงพระเจ้าเมตตาพี่น้องที่หลาย
อย่ากลัวเลยพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของเราขอพระเจ้าได้โปรดเมตตาให้ความจริงนี้สำเร็จและปรากฏในชีวิตเราทุกวันประการสุดท้ายประการที่สามอย่ากลัวเลยเพราะอะไรเพราะพระเจ้าจะทรงปกป้องดูแลชีวิตของเรากลับมาที่อิสยาห์41 ข้อ 10ดูครับผมมาร์คไว้แล้วพระเจ้าจะทรงปกป้องและดูแลชีวิตของเราดูสิตรงนั้นมีอะไรบ้างอ่านด้วยกันครับที่มาร์คไว้อย่ากลัวเลยเพราะอะไรเราจะหนุนกำลังเจ้าอย่ากลัวเลยเพราะอะไรเราจะช่วยเจ้าอย่ากลัวเลยเพราะอะไรเราจะชูเจ้าใช่ไหมครับด้วยมือขวามิชัยของเราพี่น้องที่รักพระเจ้าจะทรงปกป้องดูแลชีวิตของเราอย่ากลัวเลยมันเป็นเรื่องของความมั่นใจพระเจ้าทำให้เรามั่นใจว่าพระองค์จะประทานกำลังประทานความช่วยเหลือและชัยชนะของพระองค์นั้นอยู่เหนือชีวิตของเราทั้งหลายพี่น้องที่รักประการแรกเลยเราเห็นเลยว่าพระเจ้าจะหนุนกำลังเราในเวลาที่เรากำลังอ่อนแอพระเจ้าจะหนุนกำลังเราในยามที่เราอ่อนแอในยามที่เรารู้สึกหมดเรี่ยวหมดแรงพระคำของพระเจ้าได้ยืนยันกับเราว่าพระเจ้าจะหนุนกำลังเราและนี่ไม่ใช่ถ้อยคำของใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นถ้อยคำของพระเจ้าที่มีถึงมาถึงชีวิตของเราทั้งหลายเราพระเจ้าจะหนุนกำลังเราอิสยาห์บทที่40 29 30 31บอกว่าอะไรอ่านดูกันพระองค์ประทานกำลังแก่คนอ่อนเปรี้ยและแก่ผู้ที่ไม่มีกำลังพระองค์ทรงเพิ่มแรงแม้คนหนุ่มๆจอนเปรี้ยและเหนื่อยและชายชะกันจะล้มลงทีเดียวแต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระเจ้าจะเสริมกำลังเรี่ยวแรงใหม่เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรีเขาจะวิ่งแล้วไม่เหนื่อยเขาจะเดินแล้วไม่อ่อนเปรี้ยไม่ได้หมายความว่าเราจะบินไม่ใช่แต่หมายความว่าพระเจ้าจะให้กำลังจะเพิ่มเติมจะหนุนจิตชูใจเราจะหนุนกำลังของเราพี่น้องที่เราทั้งหลายนี่คือพระสัญญาและอะไรล่ะที่ทำให้เราได้รับแบบนั้นจริงๆก็คือการที่เราเข้ามาหาพระองค์อยู่กับพระองค์ความสัมพันธ์ของเรากับพระองค์นั้นดีอะไรอีกเราจะช่วยเจ้าคือพระเจ้าจะช่วยเราพระเจ้าจะช่วยเรานี่คือการปกป้องนี่คือการดูแลของพระเจ้าพี่น้องพระเจ้าปกป้องดูแลชีวิตของเราไม่เพียงแค่หนุนกำลังเราไม่เพียงแค่เสริมสร้างเราขึ้นมาในวันที่เราอ่อนแรงในวันที่เราเหนื่อยล้าเมื่อยล้าแต่พระเจ้าจะช่วยเราในเวลาที่เรามีปัญหาในเวลาที่เรากำลังเผชิญกับวิกฤตปัญหาในพระคัมภีร์มีเยอะเมื่อเราอ่านจำได้ไหมในกิจการบท12เปโตรถูกจับยากอบถูกฆ่าดูกิจการ12-11นี่คือตัวอย่างอ่านดูครับเห็นไหมเนื้อความบัญญัติตอนนี้ทั้งหมดคือเปโตรนี่กำลังถูกจับจำไว้ในคุกยากอบถูกฆ่าเรียบร้อยแล้วแต่คริสตจักรของพระเจ้าได้อธิษฐานเพื่อเปโตรด้วยใจล้นและพระเจ้าได้ทรงช่วยเขาเห็นไหมครับพระเจ้าได้ใช้ทูตของพระองค์มาช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากอำนาจที่กำลังเบียดเบียนชีวิตของข้าพเจ้าเกิดการข่มเหงเกิดวิกฤตเกิดปัญหาถึงกับชีวิตต้องเสียไปแต่คริสตจักรได้อธิษฐานพระเจ้าได้ยื่นพระอัครพระองค์เข้ามาแทรกแซงและช่วยเหลือชีวิตของเขาเปโตรดาเนียลเป็นยังไงวันหนึ่งได้เป็นใหญ่ดาเนียลก็พอใจดาเนียลมากเกิดอะไรขึ้นก็มีคนอิจฉาอุปราชก็พากันอิจฉาวางอุบายแยบยลออกพระราชกฤษฎีกาให้ดาเนียลลงนาม30 วันห้ามใครอธิษฐานทูลขอต่อพระอื่นนอกเหนือจากพระองค์เท่านั้นดาเนียลกลับบ้านเปิดหน้าต่างอธิษฐานดึงไม่สนใจเอาเข้าทางในพวกนั้นเวลานั้นไม่มีต้องถ่ายรูปแต่ว่าหมายไว้แล้วรายงานเลยเป็นไงครับดาเนียลเจ็บปวดเพราะรู้ว่านี่คือกับดักนี่คือการวางแผนส่งเข้าไปในถ้ำสิงนอนก็ไม่หลับตื่นเช้าวิ่งไปดูโอ้ดาเนียลอยู่เหรออยู่เอ้าทำไมอยู่พระเจ้าได้ปิดปากสิงเรียบร้อยแล้วผมอยู่เห็นไหมครับพระเจ้าจะช่วยเราในเวลาที่เป็นวิกฤตเราเคยลงไป
สิงไหมล่ะครับลงไปดูสิครับตายครับถ้าลงไปตายแน่นอนผมมั่นใจเพราะเราไม่ใช่ดาเนียลพี่น้องที่รักและเหนือสิ่งอื่นใดพระคำของพระเจ้าดาเนียลบทที่6ข้อ22อ่านดูครับดาเนียลบทที่6ข้อ22บอกว่าอะไรอ่านดูมันไม่ได้ทำอันตรายแก่ข้าพระบาทเพราะพระองค์ทรงเห็นว่าข้าพระบาทไร้ความผิดต่อพระพักตร์ข้าแต่พระราชาข้าพระบาทไม่ได้กระทำผิดประการใดต่อพระพักตร์ฝ่าพระบาทด้วยเห็นไหมครับเราอยากบอกเป็นไงบ้างนะนี่โอ้โหพระบาทพระเจ้าของข้าพระบาทใช้ทูตสวรรค์ของข้าพระองค์มาปิดปากสิ่งไว้เลยมันทำอะไรไม่ได้ปิดเรียบร้อยพี่น้องสิ่งที่ว่าไม่ใช่ลูกสิงนะครับอย่าเข้าใจผิดสิ่งที่ว่านี่คือสิงโตที่เขาเอาไว้จัดการคนในเวลานั้นถ้าพี่น้องจับภาพไม่ได้พี่น้องบางคนอาจจะไปดู Predator นั่นแหละครับสิงประมาณนั้นที่เอามาปล่อยแล้วก็ให้ล่าเหยื่อล่าคนและสิงแบบนั้นผู้หญิงกระหายอยากจะตะยื่นหรือที่จะฆ่าคนแต่ไม่ครับเชื่องเหมือนลูกแมวเลยเพราะว่าพระเจ้าทรงกระทำเราดูอีกข้อหนึ่งโรมบทที่8ข้อที่28พระคัมภีร์ข้อนี้เราควรจะท่องไว้ให้มันในชีวิตอ่านด้วยกันครับคนที่รักพระเจ้าพระเจ้าจะช่วยเกิดผลดีให้เกิดผลดีในทุกสิ่งพระคัมภีร์แปลใหม่บอกว่าอะไรครับเรารู้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดร่วมเป็นก่อให้เกิดผลดีกับเราใช่ไหมครับสำหรับคนที่รักพระและขอพระเจ้าได้เมตตาพี่น้องนี่คือพระสัญญานี่คือความจริงและสุดท้ายประโยคต่อมาพระคำของพระเจ้าบอกว่าอะไรพระเจ้าจะชูเราด้วยมือขวาอันมีชัยของพระองค์พระเจ้าจะยกชูชีวิตของเราขึ้นและพระคำของพระเจ้าบอกว่าอะไรพระเจ้าจะยกชูชีวิตของคนทั้งหลายในเวลาที่เหมาะสมพระเจ้าจะยกชูชีวิตของคนทั้งหลายที่ถ่อมใจลงต่อพระเจ้าใน1 เปโตรบทที่ 5 ข้อที่ 6บอกว่าอะไรอ่านดูครับเหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงถ่อมใจลงภายใต้การอันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าเพื่อว่าพระองค์จะได้ทรงยกท่านขึ้นเมื่อถึงเวลาอันควรยากอบบทที่ 4 ข้อที่ 10ท่านทั้งหลายจงถ่อมใจลงต่อองค์พระเจ้าและพระองค์จะทรงยกชูท่านขึ้นพี่น้องที่หลายพระเจ้าจะยกชูชีวิตของเราด้วยมือขวาอันมีชัยของพระองค์เราจะมีชัยชนะร่วมกันกับพระองค์และมือขวานั้นพูดถึงสิทธิอำนาจพูดถึงฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าพูดถึงการควบคุมการปกครองของพระเจ้าพี่น้องที่รักหลายและนี่คือพระสัญญาของพระเจ้าขอพระเจ้าได้เมตตาวันนี้พระคำของพระเจ้ายืนยันกับเราว่าอย่ากลัวเลยมีผู้หญิงคนหนึ่งมีครอบครัวที่น่ารักลูก3 คนวันหนึ่งโดยไม่ทันตั้งตัวอ่านแล้วคล้ายๆโยกแต่ไม่เทียบเท่าลูกชายคนโตจากไปแบบฉับพลันคาดไม่ถึงนำความโศกเศร้าเสียใจมาสู่คนเป็นแม่ในเวลาที่อยู่ในพิธีศพเธอก็พยายามปลอบใจตัวเองและปลอบใจลูกที่เหลือว่าพระเจ้ายังทรงพระชนม์พระเจ้ายังทรงพระชนม์พยายามปลอบใจตัวเองกับลูกต่อมาภายหลังไม่นานโดยไม่คาดคิดลูกคนที่ 2เสียชีวิตลงเธอเอาเด็กลูกคนเล็กมากอดเอาคนในครอบครัวมากอดสามีมากอดและปลอบใจทุกคนและบอกกับตัวเองอย่างเข้มแข็งว่าถึงลูกคนนี้จะตายไปแล้วแต่พระเจ้ายังทรงพระชนม์พระเจ้ายังไม่ตายเหมือนโยบไม่นานนักสามีตายมาจากไปเธอเจ็บปวดจนถึงที่สุดไม่สามารถทนต่อไปได้พอเธอสูญเสียสันติสุขในชีวิตหมดแล้วซึ่งทุกอย่าง2 คนก็ไปแล้วลูกเหลือตัวเล็กสามีก็ไปเสียแล้วเวลานี้ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เจ็บปวดทรมานอย่างมากลูกชายคนเล็ก
ก็ทนดูสภาพของแม่ไม่ได้ที่เลือดลอยอยู่แบบนั้นถามว่าแม่ครับวันนั้นทำพิธีที่โบสถ์เนี่ยเป็นงานศพของใครเหรอครับแม่ก่อนมามองด้วยความงุนงงแล้วตอบแบบพูดว่าจะบ้าเหรอก็ศพของพ่อเจ้าไงลูกชายก็เลยถามอีกครั้งหนึ่งบอกว่าแม่แน่ใจนะว่าเป็นงานศพของพ่อไม่ใช่งานศพของพระเยซูคำบอกกล่าวของลูกชายเข้ามาแตะใจของเขาทำให้พระยามบริสุทธิ์ของพระเจ้าเสด็จมาเลยเยี่ยมเยียนเธอทำงานในใจของเธอทำให้เธอเกิดความมั่นใจครั้งหนึ่งและยืนยันเหมือนกับของครั้งแรกว่าพระเยซูยังไม่ตายพระเจ้ายังทรงพระชนอยู่และพระองค์ทรงอยู่ด้วยไม่เคยทอดทิ้งเธอพี่น้องที่เราทั้งหลายพระเยซูเป็นขึ้นทรงพระชนอยู่และพระองค์เป็นพระเจ้าและพระองค์บอกว่าพระองค์บอกกับเราว่าอย่ากลัวเลยพระองค์จะดูแลชีวิตของเราพระองค์สถิตอยู่กับเราพระองค์เป็นพระเจ้าของเราพระองค์จะหนุนกำลังเราพระองค์จะช่วยเราพระองค์จะยกชูชีวิตของเราขึ้นพระองค์อยู่กับเราให้เราอธิษฐานพระเจ้าผู้สูงสุดเหนือสิ่งอื่นใดขอให้เราได้เชื่อในพระคำของพระองค์เท่านั้นเชื่อตามพระสัญญาเชื่อตามความจริงที่ปรากฏอยู่ในพระคำเพื่อเราจะทนทานกับเรื่องราวที่ยากลำบากของการมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ได้เพื่อเราจะมั่นคงมั่นใจและวางใจในพระองค์ได้ขอพระเจ้าได้โปรดเมตตาในเช้านี้ท่ามกลางบรรดาผู้คนที่นมัสการและได้ยินถ้อยคำแห่งพระวจนะขอพระวจนะเป็นเหตุให้คนเหล่านั้นได้เป็นแบบเดียวกันที่พระคำพระเจ้าบอกคือไม่กลัวเพราะมั่นใจในขอพระเจ้าได้โปรดเมตตาสถิตอยู่ท่ามกลางเราทุกคนให้ชีวิตของเราทุกคนอยู่ในทางของพระองค์ตลอดไปอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูอาเมนขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมทางคริสตจักรแบปติสต์สงขลาหวังว่าทุกท่านคงจะได้รับพระพรได้รับคำหนุนใจตลอดจนถึงข้อคิดในการดำเนินชีวิตผ่านทางพระวจนะและคำเทศนานะครับหากพี่น้องที่สนใจอยากจะรู้จักกับพระเจ้าสามารถที่จะติดต่อกับคริสตจักรใกล้บ้านของท่านได้หรือสามารถติดต่อเราได้ที่ Facebook คริสตจักรแบปติสต์สงขลานะครับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ